ผมอยากเริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อสมชายครับสมชายเป็นวิศวกรครับเป็นคนเก่งคำนวณชอบตรรกะเหตุผลวันแรกที่สมชายก้าวเข้ามาในตลาดหุ้นเขาทำเหมือนที่วิศวกรทุกคนทำครับคือการหาเครื่องมือที่ดีที่สุดหน้าจอเทรดของสมชายเต็มไปด้วยเส้นสายยุ่งเหยิงไปหมดครับมีทั้ง RSI MACD Bollinger Bands Stochastic สีเขียวสีแดงสีเหลืองตีกันมั่วไปหมดจนแทบมองไม่เห็นแท่งเทียนสมชายเชื่อมั่นมากครับว่าถ้า RSI ตัดขึ้นตรงนี้และ MACD ตัดขึ้นตรงนั้นมันคือกฎฟิสิกส์ราคามันต้องขึ้นแน่ๆวันหนึ่งสัญญาณทุกอย่างมาครบครับ RSI ต่ำเตี้ยติดดิน Oversold MACD ตัดขึ้นสวยงามเส้นค่าเฉลี่ยเรียงตัวกันเป็นระเบียบในตำราบอกว่านี่คือ perfect setup ที่หาได้ยากมากสมชายไม่รอช้าครับเขาใส่เงินเก็บก้อนใหญ่เข้าไปมั่นใจเต็มร้อยว่าไม้นี้แหละรวยแน่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับทันทีที่เขากดบายกราฟมันนิ่งไปสักพักแล้วจู่ๆแท่งเทียนสีแดงแท่งมหึมาก็ทุบลงมาเปรี้ยงเดียวทะลุทุกแนวรับทะลุทุกอินดิเคเตอร์ที่เขาเชื่อถือสมชายตกใจสุดขีดมือสั่นเหงื่อแตกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ RSI มันต่ำขนาดนี้แล้วมันต้องเด้งสิตำราบอกไว้แบบนี้นี่หว่าแต่ตลาดไม่สนใจตำราของสมชายครับราคายังคงไหลลงต่อเนื่องจนสุดท้ายสมชายทนไม่ไหวต้องคัดลอสมอบตัวที่ก้นเหวขาดทุนยับเยินคำถามคือสมชายทำอะไรผิดเครื่องมือผิดเหรอหรือตลาดโกงคำตอบคือสมชายกำลังขับรถโดยมองแต่กระจกหลังครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Psychology Wealth Mindset วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Price Action หรือพฤติกรรมราคาวิชาที่จะทำให้คุณเลิกเป็นสมชายและเริ่มมองเห็นตลาดในแบบที่เจ้ามือมองเห็นครับอินดิเคเตอร์ทุกตัวในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น RSI MACD หรืออะไรก็ตามมันคือ lagging indicator ครับมันคำนวณจากราคาในอดีตมาหาค่าเฉลี่ยมันบอกคุณได้แค่เมื่อกี้ฝนตกนะแต่มันบอกไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ฟ้ากำลังจะผ่าใส่หัวคุณถ้าคุณอยากรอดในตลาดนี้คุณต้องโยนกระจกหลังทิ้งไปครับแล้วหันมามองถนนข้างหน้าผ่านกระจกบานใหญ่ที่เรียกว่ากราฟแท่งเทียนเปล่าๆนี่แหละครับมาเริ่มกันที่บทเรียนแรกเรื่องที่คน 90% มองข้ามนั่นคือไส้เทียนหรือ wick หรือ shadow เวลาคุณดูกราฟแท่งเทียนคุณมองเห็นอะไรครับแท่งเขียวแท่งแดงแต่มืออาชีพเขามองเห็นเรื่องราวครับผมอยากให้คุณจินตนาการถึงนิทานเรื่องพินอคคิโอครับเด็กชายไม้แกะสลักที่เวลาโกหกเมื่อไหร่จมูกจะยาวออกมากราฟก็เหมือนพินอคคิโอครับมันชอบโกหกเราลองนึกภาพตามนะครับตลาดเปิดมากราฟพุ่งขึ้นเป็นแท่งเขียวปรี๊ดเลยยาว8เมตรข่าวดีออกเต็มไปหมดรายย่อยเห็นแล้วตื่นเต้นเฮ้ยหุ้นจะไปดวงจันทร์แล้วรีบซื้อเร็วเดี๋ยวตกรถทุกคนแห่กันกดบายที่ยอดดอยแต่แล้วก่อนจะปิดแท่งเทียนจู่ๆมีมือที่มองไม่เห็นเทขายสวนลงมาตูมเดียวราคาร่วงกรูดจากที่เคยเขียวเต็มแท่งกลับกลายเป็นหดสั้นลงจนเหลือแค่เนื้อเทียนนิดเดียวข้างล่างแต่สิ่งที่ทิ้งไว้ข้างบนคืออะไรครับคือไส้เทียนยาวๆที่ชี้ขึ้นฟ้าเหมือนสายล่อฟ้าไส้นั่นแหละครับคือจมูกของพินอคคิโอมันกำลังตะโกนบอกคุณว่าเมื่อกี้ฉันโกหกนะฉันไม่ได้จะขึ้นจริงหรอกฉันแค่ขึ้นไปหลอกให้คนซื้อแล้วฉันก็ทุบในทางจิตวิทยาการเทรดเราเรียกสิ่งนี้ว่า rejection หรือการปฏิเสธราคาครับไส้เทียนยาวๆข้างบนแปลว่าแรงขายหรือคนขายชนะขาดลอยคนที่ไปไล่ซื้อตรงปลายไส้ตอนนี้กำลังติดดอยและกำลังหนาวสั่นและความกลัวของคนติดดอยนี่แหละครับคือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะทำให้ราคาร่วงลงต่อเพราะเดี๋ยวพวกเขาก็ต้องแย่งกันขายหนีตายดังนั้นกฎข้อที่1ของ price action คืออย่าเพิ่งเชื่อแท่งที่กำลังวิ่งให้รอดูตอนจบแท่งเสมอถ้าเห็นไส้เทียนยาวๆเกิดขึ้นที่แนวต้านให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงครับเจ้ามือเขาบอกว่าเขตห้ามผ่านครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะที่สุดคือ support and resistance หรือแนวรับแนวต้านมือใหม่ชอบคิดว่าแนวรับคือพื้นปูนที่ราคาลงมาแตะแล้วต้องเด้งดึงแนวต้านคือเพดานเหล็กที่ราคาชนแล้วต้องร่วงพอราคาลงมาแตะแนวรับปุ๊บสมชายเพื่อนเราคนเดิมก็รีบกดบายทันที
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับทะลุพรวดลงไปข้างล่างเฉยเลย สมชายก็โวยวายแนวรับอะไรวะไม่เห็นแม่นเลยจริงๆแล้วแนวรับแนวต้านไม่ใช่เส้นขีดมั่วๆบนกราฟครับแต่มันคือโซนแห่งความทรงจำของคนในตลาดหุ้นมีความจำครับและความจำที่แม่นที่สุดคือความจำเรื่องความเจ็บปวดลองสมมุติว่าคุณซื้อบิตคอยน์ที่ราคา $69,000 หรือยอดดอยแล้วมันร่วงลงมาเหลือ $15,000 คุณขาดทุนยับเยินคุณเครียดคุณนอนไม่หลับคุณทะเลาะกับแฟนในใจคุณจะอธิษฐานว่าอะไรครับสาธุขอแค่มันกลับมา 69,000 เท่าทุนเถอะกูจะรีบขายทิ้งให้หมดเลยเข็ดแล้วเห็นภาพไหมครับคนเป็นล้านๆคนคิดแบบคุณดังนั้นเมื่อราคามันวนกลับมาที่ 69,000 อีกครั้งมันจะเกิดแรงขายมหาศาลจากคนที่รอลงดอยราคา 69,000 จึงกลายเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งโดยอัตโนมัติครับในทางกลับกันลองนึกถึงคนที่ตกรถบ้างครับสมมุติหุ้นตัวหนึ่งราคา10 บาทคุณเล็งไว้แล้วแต่ไม่กล้าซื้อผ่านไปแป๊บเดียวมันวิ่งไป20 บาทคุณเสียดายมากรู้งี้ซื้อไปแล้วคุณจะคิดในใจว่าถ้ามันลงมา10 บาทอีกรอบนะแม่จะเหมาให้หมดตลาดเลยนี่แหละครับราคา10 บาทจึงกลายเป็นแนวรับเพราะมีคนรอช้อนซื้อด้วยความเสียดายเต็มไปหมดสรุปนะครับเวลาตีเส้นแนวรับแนวต้านอย่าแค่ลากเส้นผ่านจุดสูงสุดต่ำสุดครับแต่ให้มองหาจุดที่มีดราม่าเยอะๆครับจุดไหนที่มีคนติดดอยเยอะบ้างจุดไหนที่มีคนตกรถเยอะบ้างตรงนั้นแหละครับคือจุดยุทธศาสตร์ที่เจ้ามือเขาใช้ทำเงินมาถึงเรื่องสุดท้ายเรื่องที่เจ็บแสบที่สุดและทำลายพอร์ตมือใหม่มากที่สุดนั่นคือ false breakout หรือเบรกหลอกครับในตำราเทรดร้อยทั้งร้อยบอกว่าถ้าทะลุแนวต้านให้ follow buy ตามน้ำไปเลยครับแต่ในโลกความจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้ามือหรือ smart money หรือสถาบันการเงินใหญ่ๆเขาเทรดด้วยเงินระดับพันล้านหมื่นล้านนะครับเขาไม่สามารถกด buy ตูมเดียวได้เหมือนเรานะครับเพราะถ้าเขากด buy ตูมเดียวราคาจะพุ่งกระฉูดจนเขาได้ของแพงเขาต้องการสภาพคล่องครับเขาต้องการคนจำนวนมากมาเอาของมาขายให้เขาแล้วเขาจะหาคนขายมาจากไหนล่ะง่ายมากครับเขาก็ต้องหลอกให้คนคิดว่าหุ้นจะลงไงล่ะครับหรือในทางกลับกันถ้าเขาอยากขายของหรืออยากเทขายหุ้นเขาก็ต้องหลอกให้คนคิดว่าหุ้นจะขึ้นเพื่อให้คนรายย่อยเข้ามารับของต่อจากเขานี่คือที่มาของกับดัก breakout ครับเจ้ามือจะแกล้งดันราคาให้ทะลุแนวต้านขึ้นไปนิดหนึ่งให้กราฟดูสวยๆให้สมชายเห็นแล้วตื่นเต้นว่าเบรกแล้วลุยพอสมชายและเมาทั้งหลายแห่กันกดบายซึ่งการบายคือการเอาเงินไปแลกหุ้นเจ้ามือก็สบโอกาสโยนหุ้นก้อนใหญ่ใส่เมาทันทีตูมราคาร่วงกลับลงมาที่เดิมอย่างรวดเร็วสมชายติดดอยทันทีที่ยอดเขานี่เรียกว่า bull trap หรือกับดักกระทิงครับโหดร้ายไหมครับแล้วเราจะป้องกันตัวยังไงวะง่ายมากครับท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อแท่งแรกที่เบรกให้รอแท่งที่2ยืนยันเสมอหรือดีที่สุดคือรอให้มันรีเทสหรือย่อกลับมาทดสอบก่อนครับถ้ามันเบรกของจริงธรรมชาติของราคามันมักจะย่อลงมาที่แนวต้านเดิมที่ตอนนี้กลายเป็นแนวรับเพื่อทดสอบว่ารับอยู่ไหมถ้ารับอยู่แล้วมีแท่งเทียนเด้งกลับขึ้นไปนั่นแหละครับคือไฟเขียวของจริงอาจจะซื้อช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยแต่ปลอดภัยกว่าการไปติดดอยข้างบนเยอะครับฟังมาถึงตรงนี้ผมหวังว่าคุณจะเริ่มมองกราฟเปลี่ยนไปนะครับกราฟแท่งเทียนไม่ใช่แค่ลายเส้นหยึกบนหน้าจอแต่มันคือรอยเท้าของอารมณ์มนุษย์ครับทุกแท่งเทียนที่เกิดขึ้นมีคนได้กำไรมีคนขาดทุนมีคนหัวเราะและมีคนร้องไห้อยู่เบื้องหลังเสมอถ้าคุณอยากสำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์เลิกหมกมุ่นกับการหาสูตรลับหรืออินดิเคเตอร์วิเศษเถอะครับแต่จงฝึกฝนศิลปะการอ่านใจคนผ่านกราฟเปล่าๆนี่แหละครับลองถามตัวเองทุกครั้งก่อนกดออเดอร์ครับว่าตอนนี้ใครกำลังเจ็บปวดใครกำลังติดดอยและใครกำลังคุมเกมถ้าคุณตอบคำถามเหล่านี้ได้คุณจะไม่ใช่เหยื่อในตลาดอีกต่อไปแต่คุณจะเป็นผู้ล่าที่รู้จักจังหวะเข้าทำอย่างใจเย็นครับการบ้านสำหรับวันนี้ครับผมอยากให้คุณปิดอินดิเคเตอร์ทุกตัวบนหน้าจอทิ้งไปให้หมดเลยครับให้เหลือแต่กราฟเปล่าๆแล้วลองสังเกตมันเฉยๆลองหาไส้เทียนที่ผมบอกลองหาแนวรับที่มีนัยสำคัญคุณอาจจะพบว่าว่ะจริงๆแล้วกราฟมันก็พูดกับเราตลอดเวลาแค่เราไม่เคยตั้งใจฟังมัน
ขอให้ทุกคนสนุกกับการอ่านภาษาของตลาดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเทคนิคการสร้างระบบเทรดที่เป็นของคุณเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ